ท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkkทุกท่านน่าจะเห็นแล้วว่าบทเรียนในเอพิโซดนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณแต่ทุกท่านครับผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านและความจริงนี้หากท่านเข้าใจมันจะเปลี่ยนมุมมองที่ท่านมีต่อโลกไปตลอดกาลพร้อมไหมครับขอให้ทุกท่านรับฟังสิ่งที่คลิปนี้กำลังจะบอกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะมีความเชื่อในเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าท่านจะมีศรัทธาในเรื่องใดสิ่งใดหรือแม้แต่ใครก็ตามแต่ในโลกนี้มีเพียงแค่คนเดียวที่รู้ทุกความจริงสูงสุดในการมีชีวิตคนคนนี้รู้ถึงปรัชญาที่แจ่มแจ้งและชัดเจนคนคนนี้รู้ถึงความเป็นไปในทุกสรรพสิ่งไม่มีใครรู้ความจริงไปมากกว่าคนคนนี้คนคนนั้นไม่ใช่วิถีคนคนนั้นไม่ใช่ศาสดาคนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นตัวท่านเองคนคนนั้นคือตัวท่านเองครับตัวคุณผู้ฟังคือคนที่รู้ความจริงในชีวิตของตัวเองสูงที่สุดท่านคือคนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านจะทำและอะไรคือสิ่งที่ท่านจะไม่ทำท่านรู้ว่าวิถีไหนคือวิถีที่จะทำให้ท่านเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้หรือจิตวิญญาณของตัวเองได้มากที่สุดมีแค่ท่านที่รู้ครับแม้แต่ตัวผมเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าวิถีไหนคือวิถีที่ยอดเยี่ยมหรือดีที่สุดสำหรับท่านดังนั้นในเอพิโซดนี้เสียงที่ท่านจะต้องฟังให้มากที่สุดคือเสียงที่มาจากภายในตัวท่านเองครับด้วยความที่หนังสือเล่มนี้จะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณครับ The Untethered Soul ผมจะให้ทุกท่านกลับไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่สะท้อนตัวตนของท่านได้มากที่สุดมันคือจิตเดิมแท้เรามาเข้าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้กันครับหลายท่านน่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของหนังสือ The Untethered Soul นี่คือหนังสือ No.1 New York Times Bestseller นะครับสู่ทางโบยบิน The Journey Beyond Yourself วิธีการเดินทางที่จะไปสู่ตัวตนที่เหนือกว่าสิ่งที่ผมชอบของหนังสือเล่มนี้ทุกท่านยังจำสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มนี้ครับลองคิดดูสิครับนี่แค่ช่วงแรกของหนังสือแล้วถ้าช่วงกลางไปจนถึงช่วงท้ายท่านจะได้รับอะไรกลับไปบ้างมหัศจรรย์ครับเรื่องของจิตวิญญาณมันเป็นอะไรที่ดูเป็นนามธรรมแต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยแหละครับกำหนดทุกสรรพสิ่งที่จับต้องได้อยู่ความจริงต่อไปนี้จะทำให้ท่านก้าวข้ามทุกขีดจำกัดในชีวิตผู้เขียนท่านนี้ครับคุณไมเคิลเอซิงเกอร์เขาได้บอกไว้ว่าเหนือสิ่งอื่นใดโปรดจงให้ตัวตนที่แท้จริงเป็นของท่านและจงให้มันเป็นไปตามนั้นไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันและท่านจะไม่เป็นผิดต่อผู้ใดเลยนี่คือคำกล่าวเริ่มต้นจากวิลเลียมเชกสเปียร์ครับส่วนแรกที่เราจะมาเริ่มกันก็คือหากเราจะต้องการเข้าไปสู่จิตวิญญาณแต่ละเฟสจะค่อยๆนำพาคุณผู้ฟังเดินทางไปสู่วิถีนั้นครับเชื่อไหมครับแค่เฟสแรกก็น่าตื่นเต้นแล้วเฟสที่1 awakened mind สติตื่นรู้ไม่ว่าท่านจะมีอุปสรรคไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรในชีวิต
ท่านจะหลุดจากทุกพันธนาการด้วยสิ่งนี้ครับที่มันอยู่ในตัวท่านเองสติตื่นรู้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูว่าตอนนี้ท่านมีเรื่องอะไรที่กำลังกังวลอยู่บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทำสิ่งหนึ่งและท่านจะเห็นว่ามันส่งพลังมากสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังมีความคิดอะไรก็ตามผุดขึ้นมาบางท่านอาจกำลังขับรถล้างจานกินข้าวหรือแม้แต่นั่งฟังแบบเต็มที่ผมขอให้คุณผู้ฟังครับลองถามกับตัวเองดูว่าณเวลานี้มีความคิดอะไรกำลังจะผุดขึ้นมาบ้างและขอให้ทุกท่านดูมันไว้ครับสิ่งที่ผมพอจะเดาได้ก็คือคุณผู้ฟังอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยกว่าที่จะเห็นว่ามันมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาทั้งที่ปกติความคิดอยู่ดีๆมันก็ผุดเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปควบคุมไม่ได้เลยแต่พอคุณผู้ฟังมีสติแล้วก็ดูความคิดตัวเองท่านกลับรู้สึกสงบและก็รู้สึกโล่งนี่คือสติตื่นรู้ครับทุกท่านได้เห็นอิทธิพลของสิ่งนี้แล้วนะครับและเรามาเริ่มข้อแรกกัน You have to awaken your inner thought ท่านจะต้องรู้ถึงเสียงที่อยู่ในหัวเพราะทางออกในการเอาชนะความคิดหรือผมชอบเรียกว่าตัวคิดนะครับจากแบบฉบับของ The Power of Now จงเป็นพยานรู้เห็นแต่อย่าเป็นตัวคิดเสียเองนี่คือบทแรกเริ่มครับหากคุณผู้ฟังเริ่มต้นจากจุดนี้ที่เหลือจะไม่ยากครับส่วนแรกก็คือคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่าเราไม่ใช่ความคิดของเราไหมครับหากลองสังเกตดีๆความคิด 90% ที่มันผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติมันมักจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความกังวลในอดีตหรือสิ่งที่เรากังวลกับอนาคตอดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงนั่นหมายความว่าเรากำลังกังวลกับสิ่งที่ไม่ได้มีเขาโครงความจริงด้วยซ้ำและด้วยความที่มันไม่ใช่ความจริงเนี่ยแหละครับเราเลยไม่รู้ว่าจะเอาชนะมันอย่างไรเพราะเราไม่เห็นเราจับต้องมันไม่ได้มันไม่ได้มีอยู่จริงผมเลยให้คุณผู้ฟังลองกลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยการถามว่ามันจะมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาพอท่านได้อยู่กับปัจจุบันทุกปัญหาหายไปหมดเลยนี่แหละครับคือการ awaken your thought ตื่นรู้จากความคิดในตัวท่านเองหากในแต่ละวันครับขอให้ลองใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูตัวคิดหวนกลับมาในโลกภายในแล้วเฟสนี้หรือกุญแจดอกนี้ท่านจะได้รับการมีสติตื่นรู้นั่นเองครับและเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมการเป็นพยานรู้เห็นความคิดมันถึงสำคัญโดยเฉพาะในศตวรรษที่21ครับผมขออนุญาตเอาส่วนหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้มาอ่านให้ทุกท่านฟังลองมีสติรู้ตัวกับเสียงที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ครับถ้าเป็นไปได้หลับตาแล้วฟังดูครับและท่านจะเห็นความเป็นจริงบางอย่างที่โลกไม่อยากให้เรารู้ครับถ้าเราย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ช่วงกำเนิดของมนุษย์เมื่อประมาณ 200,000 ปีที่แล้วเราจะพบว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ผ่านประวัติศาสตร์ได้ผ่านการวิวัฒนาการตื่นรู้มาหลากหลายสิ่งเหล่านี้ผลักดันให้เราปรับตัวขัดเกลาภูมิปัญญาและสร้างสรรค์วัฒนธรรมหรือสังคมที่มันซับซ้อนมากขึ้นทุกวันนี้หลายคนรู้สึกว่าโลกได้พัฒนาไปมากกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลกมากๆก็คือมนุษย์กลับต้องเสียพลังงานไปกับการครุ่นคิดความเคร่งเครียดความวิตกกังวลและพวกเขาจะต้องจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบไม่ว่างเว้นในแต่ละวันถึงแม้ว่าอารมณ์ด้านลบเหล่านั้นมันจะไม่ได้เชื่อมอยู่กับความเป็นจริงเลยก็ตามคำถามก็คือมันเป็นเพราะอะไรมันอาจจะเป็นเพราะเปลือกโลกแห่งภายนอกที่รุ่งเรืองได้ปล่อยของเสียเป็นซากความคิดเงื่อนไขของจิตรวมถึงความฟุ้งซ่านที่ไหลวนอยู่ในร่างกายจนเราแยกไม่ออกว่าอะไรคือตัวตนและอะไรเป็นเพียงเสียงรบกวนลืมตาได้ครับคุณผู้ฟังเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากวิวัฒนาการของโลกของมนุษย์ของนวัตกรรมไหมครับโลกพัฒนาจริงครับนวัตกรรมเพิ่มขึ้นเรามีชีวิตที่สะดวกสบายมากจริงครับแต่ด้วยการวิวัฒนาการเหล่านี้เองมันได้ทำให้การโฟกัสหรือการจดจ่อของเราไปสนใจแค่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอนาคตจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นและอดีตเราเรียนรู้อะไรได้บ้างจนลืมไปหมดเลยว่าสิ่งที่เรามีจริงๆคือปัจจุบันเราแค่ลืมครับเพียงแค่ว่าลืมนานไปหน่อยเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้เราต้องเจอกับความฟุ้งซ่านความเคร่งเครียดความวิตกกังวล
ดังนั้นวิธีแรกในการบรรลุปัญหานี้ก็คือเฝ้าดูตัวคิดไว้ครับเพราะมันคือวิธีที่รวดเร็วและท่านทำได้เลยที่จะได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันวิธีจัดการตัวคิดนะครับลองคิดภาพง่ายๆสมมติมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาขอให้คุณผู้ฟังจำลองตัวเองเป็นพยานรู้เห็นหรือเป็นบุคคลที่สองอย่าเป็นบุคคลที่หนึ่งที่จะต้องรับมือกับตัวคิดเสียเองแต่เป็นบุคคลที่สองที่กำลังเห็นตัวเองเผชิญกับความคิดอยู่สิ่งนี้มันจะทำให้ท่านมีมุมมองที่กว้างมากขึ้นครับถึงแม้ผมจะบอกว่าเราไม่ใช่ความคิดของเราแต่ครับเราก็สามารถใช้พลังความคิดสร้างความเป็นไปได้ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นดังประโยคคลาสสิกที่ทุกท่านจะได้ยินบ่อยๆครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคิดกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตด้วยความคิดเราเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบเพียงแค่ว่าเราจะต้องใช้ความคิดให้เกิดประโยชน์ก็เท่านั้นเองครับเท่านั้นเราก็เปลี่ยนแปลงโลกได้แล้วนี่คือข้อแรกข้อที่2ครับ awaken your filter ข้อแรกเรารู้เห็นตัวคิดข้อนี้เราจะมาทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าอคติครับรู้ถึงอคติที่ท่านมีต่อทุกสรรพสิ่งคุณผู้ฟังครับแว่นคืออะไรครับคุณผู้ฟังครับหนังสือคืออะไรครับคุณผู้ฟังครับนาฬิกาคืออะไรครับเมื่อครู่นี้ผมเชื่อว่าคำตอบแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันไปแว่นตาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นคอยดูแลสายตาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับสายตาหนังสือก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับความรู้เป็นสิ่งที่หนังสือความรู้ตกผลึกอยู่ผ่านตัวอักษรนาฬิกาก็เป็นสิ่งที่เอาไว้บอกเวลาเป็นสิ่งที่จะอยู่บนข้อมือหรือจะอยู่บนผนังก็ได้แล้วแต่เราคำตอบแตกต่างกันถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับอคติอคติไม่ใช่คำในแง่ลบครับอคติคือมุมมองที่เรามีต่อสิ่งของสถานการณ์หรือผู้คนซึ่งมันมีความแตกต่างกันไปแต่เผอิญครับด้วยความแตกต่างนี้นี่แหละครับทำให้เราไม่รู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังมีอคติและไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงความจริงก็คือความจริงครับเท่านั้นเลยครับหากมนุษย์ต้องการที่จะตื่นรู้ทางความคิดหากมนุษย์ต้องการที่จะเอาชนะอคติของตัวเองเขาจะต้องมองทุกสิ่งในแบบที่มันเป็นและท่านจะเห็นว่าทุกอย่างล้วนเป็นไปตามธรรมชาติของมันโดยที่เราไม่ต้องไปเติมคำพูดไม่ต้องไปเติมความหมายอะไรเลยหากเราทำแบบนี้ได้จิตตื่นรู้จะกำเนิดขึ้นทันทีครับแว่นก็คือแว่นหนังสือก็คือหนังสือนาฬิกาก็คือนาฬิกาคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับพอเรามองทุกอย่างตามแบบที่มันเป็นทำไมเราถึงรู้สึกสงบกันเพราะอคติมันได้ถูกปลดปล่อยและโดนปล่อยวางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาจำลองตัวอย่างที่มันมีอิทธิพลมากกว่านี้กันสมมติมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านความหมายของเหตุการณ์นี้คืออะไรครับก็แค่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์หากมีคนมาด่าท่านความหมายจริงๆของมันก็คือก็แค่มีคนมาด่าเราหากเราโดนขโมยเงินความจริงของเหตุการณ์นี้ก็คือเราก็แค่โดนขโมยเงินมันไม่ได้ดีมันไม่ได้แย่มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีงามมันก็แค่เป็นในแบบที่มันเป็นนี่คือปรัชญาที่แพงมากนะครับคุณผู้ฟังและผมเชื่อว่าเราจะรู้สึกต่อปรัชญานี้ด้วยมุมมองที่แตกต่างกันไปมันคือปรัชญาที่ชื่อว่า x เท่ากับ x จงมองสิ่งที่มันเป็นในแบบที่มันเป็นโดยไม่ต้องไปเติมแต่งนอกเหนือจากสิ่งที่มันเป็น
และท่านจะพบความสงบเดียวนั้นเลยครับเพราะสุดท้ายแล้วความสงบจะทำให้ท่านได้พบกับสติตื่นรู้มันอยู่เหนือคำพูดมันอยู่เหนือภาษามันคือสิ่งที่เราจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองครับนี่แค่ข้อที่2นะครับเรามากันที่ข้อต่อไปครับ awakened who you are จงรู้ว่าท่านนั้นเป็นใครข้อเมื่อกี้ว่ายากแล้วข้อนี้ซับซ้อนกว่าขอให้ทุกท่านตอบคำถามนี้นะครับท่านเป็นใครอะไรคือสิ่งที่บ่งบอกว่านี่แหละคือตัวท่านใช่แขนของท่านหรือเปล่าใช่ขาของท่านหรือเปล่าใช่ใบหน้าใช่หัวใจหรือเพียงแค่จิตใจของท่านหรือเปล่าอะไรกันคือสิ่งที่บ่งบอกว่านี่แหละคือตัวท่านความทรงจำเหรอความทรงจำเป็นอดีตหรือเปล่าแต่อดีตไม่ได้มีอยู่จริงแล้วอะไรกันที่เป็นตัวเราคำถามอีกรอบหนึ่งครับเราเป็นใครมันดูลึกลับมากใช่ไหมครับตอบซับซ้อนมากแต่ผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนี่คือเรื่องราวเชิงวรรณกรรมของพระพุทธศาสนานะครับมีชื่อว่ามิลินทปัญหาต้องขอบคุณคุณพ่อของผมนะครับที่แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้มิลินทปัญหาครับเป็นเรื่องราวหนึ่งของพระเจ้ามิลินที่เป็นคนสงสัยนู่นนี่นั่นไปหมดเลยและชอบไปถามกับพระหรือผู้ที่กำลังดำเนินชีวิตตามคันลองศาสนานะครับแต่ด้วยความที่พระเจ้ามิลินครับถามคำถามยากพระแต่ละรูปก็ไม่รู้จะตอบยังไงพอตอบไม่ได้ก็เลยเพ่นหนีออกไปจากเมืองจนพระครับเหลืออยู่น้อยนิดเต็มทีจนกระทั่งสวรรค์ครับได้ส่งคนหนึ่งมาชื่อว่านาคเสนหรือนาคเสนนาคเสนครับเป็นพระรูปหนึ่งประมาณว่าได้รับภารกิจมาให้มาโต้วาทีหรือมาตอบคำถามกับพระเจ้ามิลินโดยเฉพาะซึ่งนิทานเรื่องนี้มีความซับซ้อนมากนะครับอันนี้ผมกระชับแบบให้สั้นที่สุดสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือรูปแบบการตอบคำถามรูปแบบการโต้วาทีของนาคเสนกับพระเจ้ามิลินมันเป็นอะไรที่แยบยลคมคายมากครับและหนึ่งในฉากที่ลึกซึ้งมากที่สุดก็คือพระเจ้ามิลินครับกำลังเดินทางไปภารกิจละกันผมไม่รู้จะใช้คำราชาศัพท์อย่างไรและนาคเสนครับก็ได้ปรากฏกายขึ้นแล้วก็เดินผ่านกองทัพของพระเจ้ามิลินพระเจ้ามิลินเห็นดังนั้นก็เลยหยุดคาราวานครับแล้วก็ตะโกนถามไปว่าท่านหยุดก่อนท่านเป็นใครตอนนั้นครับพระนาคเสนครับก็เลยหันมามองพระเจ้ามิลินแล้วก็บอกว่าเราเป็นภิกษุผู้คนเรียกเราว่านาคเสนและหลังจากนี้แหละครับเป็นอะไรที่พีคมากพระเจ้ามิลินได้ยินดังนั้นครับก็เลยคิดว่าณช่วงเวลานี้ยังมีพระอยู่แถวนี้อยู่อีกหรอเรานึกว่าจะไม่มีพระรูปไหนจะมาพูดคุยกับเราแล้วซะอีกงั้นเรามาลองปัญญาของพระรูปนี้สักหน่อยดีกว่าพระเจ้ามิลินครับก็เลยถามไปเลยท่านบอกว่าท่านเป็นภิกษุท่านชื่อว่านาคเสนอะไรคือสิ่งที่บอกว่าท่านคือนาคเสนกันพระนาคเสนเห็นดังนั้นครับก็เลยตอบกลับไปนาคเสนเป็นเพียงแค่นามของเราผู้คนเรียกเราว่านาคเสนเพื่อที่จะให้รู้ว่าพวกเขานั้นเรียกใครพระเจ้ามิลินถามต่อเลยครับแล้วอะไรกันเล่าที่บ่งบอกว่านี่คือตัวท่านที่ชื่อว่านาคเสนพระนาคเสนครับหลับตาลืมตาแล้วก็ตอบคำถามว่าเราชื่อว่านาคเสนแต่ตัวตนของเรานั้นไม่ได้มีอยู่จริงเราได้ละทิ้งเราไม่มีตัวตนเราคืออนัตตาพระเจ้ามิลินเห็นดังนั้นก็บอกท่านบอกว่าท่านไม่มีตัวตนแล้วรูปที่กำลังคุยกับข้าอยู่นี่มันใครกันคนที่ข้ากำลังเห็นอยู่นี่มันใครกันพระนาคเสนตอบไปครับตอบแยบยลมากสิ่งที่กำลังยืนคุยกับท่านอยู่นี้เป็นเพียงแค่สังขารแต่ตัวเราจริงๆนั้นไร้ซึ่งตัวตนพระเจ้ามิลินไม่รอช้าครับงั้นท่านตอบข้าหน่อยสิว่าหากท่านบอกว่าท่านไม่มีตัวตนแล้วร่างกายของท่านล่ะสมองของท่านล่ะจิตใจของท่านล่ะอะไรรวมกันให้เป็นท่านตอนนี้นี่คือสิ่งที่พระนาคเสนตอบประมาณนี้นะครับเราไม่ใช่แขนของเราเราไม่ใช่ขาของเราเราไม่ใช่หน้าของเราเราไม่ใช่จิตใจของเราแต่ทุกส่วนที่รวมกันต่างหากที่ทำให้เรากลายเป็นตัวเราดังนั้นร่างกายไม่ใช่ตัวเราแต่ทุกส่วนของร่างกายก็รวมกันเป็นตัวเราพระเจ้ามิลินก็
เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ช่วยอุปมาให้ข้าพเจ้าเข้าใจทีเถอะพระนาคเษนครับก็เปรียบเปรยได้สวยงามมากครับพระเจ้ามิลินขอให้ท่านลองคิดภาพตามสิ่งที่เราจะพูดดูสมมติมีรถเกวียนวิ่งมาคันหนึ่งรถเกวียนประกอบไปด้วยล้อประกอบไปด้วยม้าประกอบไปด้วยไม้แล้วก็ประกอบไปด้วยเครื่องประดับต่างๆจึงรวมกันเป็นรถเกวียนแต่ถ้าเราแยกชิ้นส่วนมันออกมาแยกล้อแยกผ้าคลุมข้างบนนะครับที่มันจะกันแดดแยกชิ้นส่วนไม้แยกม้าออกมาเราจะยังเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ารถเกวียนอยู่หรือไม่พระเจ้ามิลินก็ตอบว่าไม่สิก็ในเมื่อมันถูกแยกออกมาแล้วเราก็ไม่สามารถเรียกมันว่ารถเกวียนได้พระนาคเษนก็ตอบไปเลยครับมันก็เช่นเดียวกับมนุษย์หรือตัวเรานั่นแหละทุกส่วนที่รวมกันจึงกลายเป็นตัวเราไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ทุกส่วนนั้นหากไม่ได้รวมกันแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราดังนั้นเราจึงเป็นอนัตตาเรานั้นไร้ตัวตนตัวที่กำลังคุยกับท่านอยู่เป็นเพียงแค่สังขารเราได้ละไปแล้วพระเจ้ามิลินตกใจครับโอ้ใครกันเนี่ยทำไมตอบคำถามได้ฉลาดแยบยลคมคายเหลือเกินนี่คือส่วนหนึ่งจากเรื่องราวของมิลินทปัญหานะครับทำให้ผมได้บทเรียนหนึ่งก็คือแท้จริงแล้วคำถามที่ว่าเราเป็นใครมันลึกซึ้งมากครับมันไม่สามารถตอบได้ว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดมันอยู่ที่ว่าเรามีมุมมองอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วถ้ามีคนเห็นต่างจากเราก็ใช่ว่าเขาจะผิดดังนั้นครับคุณผู้ฟังท่านเป็นใครครับเราอาจจะแทนตัวเองด้วยชื่อเราอาจจะแทนตัวเองด้วยตำแหน่งแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นเพียงแค่ภาพมายาหมดเลยหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้มีตัวตนมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำส่วนนี้แค่อยากให้คุณผู้ฟังชวนคิดนะครับเห็นไหมครับลึกซึ้งมากเลยสำหรับข้อนี้เอาล่ะครับคุณผู้ฟังได้เห็นแล้วว่าสติตื่นรู้ในการรู้ถึงตัวคิดในการรู้ถึงสรรพสิ่งมุมมองที่เรามีต่อโลกและการรู้ว่าแท้จริงแล้วคำถามที่ว่าเราเป็นใครแล้วการที่เราตอบตัวเองด้วยชื่อด้วยตำแหน่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆก็ได้เราจึงจะต้องค้นหามันต่อไปครับต่อไปเรามากันที่ส่วนที่2ครับเราสติตื่นรู้ไปแล้วเรามาตื่นรู้พลังของเรากันบ้าง enlighten your power คุณผู้ฟังยังจำประโยคที่ผมเคยพูดไว้บ่อยได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งในโลกในจักรวาลในเอกภพนี้ล้วนมีพลังงานหรือเป็นพลังงานและกฎของพลังงานก็คือมันจะวิ่งเข้าหาพลังงานที่คล้ายคลึงกับตัวมันเองความดีดึงดูดความดีความชั่วดึงดูดความชั่วความสุขดึงดูดความสุขความสงบก็ดึงดูดความสงบและความปิติยินดีมันจะดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานภายในสภาวะของมนุษย์ดังนั้นตัวท่านมีพลังงานครับและคุณผู้ฟังอยากให้พลังงานที่อยู่ในตัวเองเป็นพลังงานด้านดีหรือด้านลบครับส่วนใหญ่ก็คงอยากจะเป็นด้านดีใช่ไหมครับคำถามก็คือแล้วเราจะยกระดับ power ของเราอย่างไรเพราะเมื่อเรายกระดับ power ภายในของเราได้ภายนอกจะเปลี่ยนครับเรามาทบทวน power vs force กันก่อนครับพลังของโลกใบนี้ครับนึกภาพหยินและหยางหยินคือสีดำหยางคือสีขาวเราจะมาแทนชื่อเขาด้วยภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายๆสีขาวมีชื่อว่า power เป็นพลังบริสุทธิ์เป็นพลังบวกที่ค้ำจุนโลกใบนี้เป็นพลังที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งส่วนสีดำคือ force เปรียบเสมือนพลังงานด้านมืดเป็นพลังงานที่อาจจะเรียกว่าทำลายล้างเป็นพลังงานด้านลบหากเปรียบเป็นพลังงานสภาวะของมนุษย์ power คือพลังด้านบวกความกล้าหาญความสุขความปิติยินดีความรักความสงบความเป็นเหตุเป็นผลส่วน force คือพลังงานด้านลบเช่นความโกรธความโลภความตะกละความหยิ่งทะนงความขี้เกียจความละอายแล้วก็ความรู้สึกผิดบาปนี่คือ force หากเราสามารถยกระดับพลังตัวเองให้ไปอยู่ในโซน power ได้ชีวิตเราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาตามฉบับกฎแห่งแรงดึงดูดครับแต่ force ก็ตรงกันข้ามครับเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะของ force บ่อย
ชีวิตเราจะเจอแต่เรื่องลบๆเราจะเจอแต่คนลบๆเราจะเจอแต่สถานการณ์ลบๆและไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกผลลัพธ์คือภาพสะท้อนพลังที่อยู่ในตัวเราทั้งสิ้นครับดังนั้นความจริงนี้อาจจะดูเจ็บปวดแต่มันคือความจริงนะครับไม่ว่าเวลานี้คุณผู้ฟังจะพึงพอใจในชีวิตของตัวเองหรือไม่หรือแม้แต่ความสัมพันธ์รอบตัวของท่านไม่ว่าท่านจะพอใจความสัมพันธ์ที่ท่านกำลังคบหาอยู่หรือไม่หน้าที่การงานความมั่งคั่งทางการเงินไม่ว่าท่านจะพอใจหรือไม่พอใจทั้งหมดคือสิ่งสะท้อนตัวตนของท่านครับหากท่านไม่มีความสุขกับหน้าที่การงานงานที่ท่านกำลังทำอยู่ถ้ารู้สึกว่างานมันไม่ดีเลยไม่ใช่ว่างานไม่ดีครับเราไปดึงดูดสิ่งนั้นมาเพราะเราสมควรได้รับมันหากชีวิตของเราเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเจอแต่คนโกหกเจอแต่คนหักหลังเจอแต่คนทรยศเราไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์เหล่านั้นไม่ดีครับแต่ตัวเราเองต่างหากที่ไปดึงดูดมันมาและพลังงานที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือเหมือนกันมันจะดึงดูดกันเองและนี่เป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราจะต้อง enlighten power ของเราหรือยกระดับพลังภายในตัวเราแล้วเราจะต้องทำอย่างไรล่ะถึงจะทำให้ power ของเราเพิ่มสูงขึ้นผมนำวิธีมาให้ครับและจริงๆก็คือมันเรียบง่ายมากข้อที่1 enlighten your life จงเปิดรับพลังงานชีวิตด้วยการไม่ปิดกั้นครับจักรวาลมีพลังงานส่งให้ทุกสรรพสิ่งคุณผู้ฟังเชื่อสิ่งที่ผมพูดไหมครับจักรวาลส่งพลังงานมาให้เราตั้งแต่เราเกิดเราได้รับพลังงานชีวิตให้เติบโตให้วิวัฒนาการเราตอนเป็นทารกเราตัวเล็กเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่พอเวลาผ่านไปเราเริ่มมีกล้ามเนื้อเราเริ่มมีความคิดเราเริ่มมีน้ำหนักมีส่วนสูงที่เพิ่มสูงขึ้นเราเริ่มเข้าใจพลวัตของชีวิตมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเราได้รับพลังงานจากจักรวาลจากธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาดังนั้นขอให้คุณผู้ฟังคิดภาพสิ่งที่ผมจะเปรียบเปรยต่อไปนี้นะครับชีวิตเราครับจะมีประตูอยู่บานหนึ่งซึ่งเป็นประตูศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเปิดและปิดเป็นหน้าที่ของมันเมื่อใดก็ตามที่เราเปิดประตูไว้จักรวาลที่คอยส่งพลังงานมาพลังงานนั้นจะเข้าผ่านเข้ามาประตูแล้วก็ทะลุไปที่จิตวิญญาณของเราแต่เมื่อใดก็ตามที่เราปิดประตูนั้นไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเราจะไม่มีทางได้รับพลังงานจากจักรวาลนั้นเลยเมื่อพลังงานที่ส่งมาเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณเราจะเริ่มย้ายตัวเองไปอยู่โซนฟอสเราจะเริ่มหงุดหงิดเราจะเริ่มโกรธเราจะเริ่มเครียดเราจะเริ่มรู้สึกอิจฉาเราจะเริ่มไม่พึงพอใจต่อชีวิตและโลกใบนี้เพราะเราเผลอไปปิดประตูโดยไม่รู้ตัวหน้าที่ของเราคืออะไรครับเปิดประตูครับประตูบานนั้นมีชื่อว่าใจครับเมื่อเราเปิดใจก็เท่ากับว่าเรา accept หรือยอมรับความเป็นไปของชีวิตเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกครับทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นเราต่างหากที่ไปตัดสินว่ามันดีหรือแย่คุณผู้ฟังได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้ครับบางครั้งเราเลือกที่จะปิดหน้าต่างชีวิตหรือปิดประตูแล้วก็อยู่ในที่ที่คิดว่าตัวเราเองนั้นปลอดภัยทั้งที่จักรวาลก็ได้มอบพลังงานอันสูงส่งมาให้เราตั้งแต่เกิดสิ่งนั้นแหละครับคือพลังชีวิตหลายครั้งที่เราเผลอปิดประตูนั้นด้วยความโกรธความกลัวหรือความลุ่มหลงในอนาคตที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ถ้าไม่ได้สิ่งนั้นมาจะไม่มีความสุขและผมเชื่อว่าเราอาจจะเกิดการตั้งคำถามถ้าเราเปิดรับทุกอย่างในชีวิตแล้วอยู่กับปัจจุบันถ้าอย่างนั้นเราจะยังต้องมีเป้าหมายเราจะยังต้องมุมานะบากบั่นตัวเองให้ทำงานหนักอยู่หรือเปล่าแถมอดีตเราก็ควรจะเรียนรู้จากมันเพื่อที่จะให้ตัวเองเติบโตไม่ใช่หรือหากเป็นแบบนั้นแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรตามที่คุณไลออนบอกมาผมจะขอนำส่วนหนึ่งจาก The Power of Now มาให้คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังลองคิดภาพดอกไม้ดอกหนึ่งครับ
มันอาจจะบานอยู่ริมทางมันอาจจะอยู่ริมหน้าต่างของท่านหรือมันอาจจะอยู่นอกหน้าต่างเพียงแค่ท่านหันออกไปท่านก็เจอดอกไม้ดอกหนึ่งดอกไม้มันพยายามที่จะบานหรือว่ามันแค่บานครับนกมันพยายามที่จะบินหรือว่ามันก็แค่บินครับอากาศมันพยายามที่จะเปลี่ยนฤดูกาลหรือว่าฤดูกาลมันก็แค่เปลี่ยนโลกมันพยายามที่จะหมุนหรือมันก็แค่หมุนดวงอาทิตย์ไม่ได้พยายามที่จะส่องแสงถูกต้องไหมครับมันก็แค่ส่องแสงมันไม่ได้เลือกว่ามันจะส่องแสงไปที่ใครชีวิตก็เช่นเดียวกันครับการเติบโตความสำเร็จความสุขสงบมันเป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแล้วแต่เราต่างหากที่เผลอไปปิดกั้นพลังงานนั้นโดยไม่รู้ตัวท่านไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะประสบความสำเร็จเพราะถ้าท่านยอมรับในชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตตามปัจจุบันในแบบที่มันควรเป็นท่านก็ประสบความสำเร็จและพบความสุขอยู่แล้วครับเพราะสุดท้ายครับดอกไม้ไม่ได้พยายามที่จะบานมันก็แค่บานเพราะจักรวาลจะส่งพลังงานชีวิตมาให้เราตลอดครับขอให้ทุกท่านรับไว้ก็พอครับอย่าได้เผลอปิดประตูเด็ดขาดจงเปิดรับพลังงานด้วยจิตปัจจุบันเพราะอะไรกันหรือเพราะมันคือสิ่งเดียวที่ท่านพึงมีฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับส่วนแรกเรามากันที่ส่วนที่2ครับ Enlighten your heart จงเปิดใจของท่านเปิดรับในทุกประสบการณ์ปมในอดีตคือสิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่จริงมันมีอยู่จริงเพราะเรายอมให้มันมีอยู่จริงตรงนี้เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่น่าสนใจมากครับผู้เขียนท่านนี้ครับคุณไมเคิลเขาได้เล่าว่าอดีตไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ดีหรืออดีตที่แย่เราจะพูดถึงแค่ปมในอดีตนะครับปมในอดีตคือข้ออ้างครับที่มนุษย์ใช้ในการไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นขอให้ท่านจงปลดปล่อยตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้ครับสำหรับข้อนี้ความจริงเป็นแบบนี้ครับเกิน 80% บนโลกมักจะเอาอดีตของตัวเองมาอ้างปัจจุบันแต่ความเป็นจริงแล้วเขาจะต้องการบางสิ่งในปัจจุบันต่างหากเลยเอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะทำในสิ่งนั้นเพราะผมไม่ได้เกิดมารวยผมเลยไม่ประสบความสำเร็จเรามาไขหรือวิเคราะห์ความจริงนี้กันจริงๆแล้วปัจจุบันทุกคนสามารถร่ำรวยได้ถูกไหมครับในโลกนี้มีมหาเศรษฐีมากมายมหาศาลที่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่กลับสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดังนั้นปัจจุบันต่างหากคือสิ่งที่กำหนดอดีตผมแค่ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อยากจะทำงานไม่อยากจะเอาตัวเองไปเรียนรู้ผมก็เลยเอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะไม่ต้องเหนื่อยนั่นแหละครับคือตัวอย่างของการเอาปมในอดีตมาอ้างปัจจุบันเพราะผมไม่ได้หน้าตาดีผมเลยไม่ได้รับโอกาสเท่ากับคนอื่นเรามาวิเคราะห์ตรงนี้กันคนที่ไม่หน้าตาดีแล้วประสบความสำเร็จหรือจริงๆเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าหน้าตาดีไม่ดีคืออะไรเพราะน้องหมาก็ไม่รู้ว่ามนุษย์ที่หล่อที่สวยหน้าตาเป็นอย่างไรนกก็ดูไม่ออกว่าใครหล่อใครสวยเขาก็เห็นในแบบที่เขาเป็นดังนั้นครับเราแค่เอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในปัจจุบันคนคนนั้นเขาอาจอยากที่จะอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำงานหนักไม่อยากจะพัฒนารูปลักษณ์ภายนอกตัวเองก็เลยเอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงพอไม่เปลี่ยนแปลงมันก็รู้สึกผิดน้อยลงรู้สึกสบายใจมากขึ้นเพราะไม่ต้องเหนื่อยนี่คือตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่3เพราะเกิดมาในครอบครัวแบบนี้เกิดมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ชีวิตเลยไม่ประสบความสำเร็จอันนี้คลาสสิกครับเพราะโชคร้ายเกิดมาโชคร้ายเลยไม่ประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าครับในโลกนี้มีคนมากมายไม่ได้เกิดมาในวาสนาที่ดีมีคนมากมายที่เกิดมาในสิ่งที่เรามองว่าโอ้โหทำไมมันหนักจังเลยแต่หลายคนก็ยังประสบความสำเร็จได้เพราะตัวเขาในปัจจุบันเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จต่างหาก
ดังนั้นครับปมในอดีตเป็นเรื่องที่เราหลอกตัวเองครับปมในอดีตจะมีจริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเรายอมให้มันมีหรือเปล่าถ้าเรายอมให้มันมีเราก็จะถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วแต่ถ้าเราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยปัจจุบันเราจะเป็นอิสระครับจากทั้งอดีตและอนาคตเลยเพราะเราจะสร้างอนาคตที่เราต้องการให้มันเป็นได้ด้วยปัจจุบันปัจจุบันจึงกำหนดทุกสิ่งในชีวิตครับเสียงของผมตอนนี้สิ่งที่ท่านกำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้เวลาที่ท่านกำลังใช้ซึ่งเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากในตอนนี้ท่านกำลังสร้างความเป็นไปได้ใหม่ให้กับตัวเองอยู่รู้ตัวหรือเปล่าครับลึกซึ้งมากข้อนี้ครับดังนั้นครับเราไม่ได้ถูกพันธนาการด้วยอะไรเลยเราเป็นอิสระมาตั้งนานแล้วเราไม่ต้องค้นหาด้วยซ้ำเพราะมันอยู่ในตัวเราครับเรามากันที่ข้อต่อไปกันครับ Enlighten your freedom ตื่นรู้อิสรภาพในชีวิตของท่านข้อนี้เราจะมาลงลึกเรื่องอิสรภาพครับจงปลดปล่อยตนเองสู่อิสรภาพและท่านทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยตอนนี้ครับผู้เขียนท่านนี้ครับเขาได้กล่าวเอาไว้แบบนี้อย่าสูญเสียปัจจุบันไปกับการกังวลในอดีตแล้วอนาคตและเมื่อนั้นแหละครับท่านจะได้รับอิสรภาพทันทีคุณผู้ฟังอาจกำลังเจอปัญหาบางอย่างอยู่ในตอนนี้ครับแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วถูกต้องไหมครับตอนนี้ปัญหานั้นมันอยู่ตรงหน้าท่านอยู่หรือเปล่าครับผมเชื่อว่าไม่ครับแล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตท่านเลยถ้าท่านอยู่กับปัจจุบันคำถามที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออ้าวแต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เราต้องแก้ถ้าอย่างนี้ถ้าเราเอาแต่อยู่กับปัจจุบันปัญหานั้นก็ไม่ถูกแก้ไขแบบนี้มันเป็นการหลีกหนีปัญหาหรือเปล่าเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราจะรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะกระทำคืออะไรเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราจะไม่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นดีหรือแย่เป็นโอกาสหรืออุปสรรคแต่เราจะมองในแบบที่มันเป็นเมื่อเรายอมรับความจริงเราจะมีพลังงานในการแก้ไขปัญหาอะไรที่เราควรทำเราก็จะทำและเรารู้ว่าเราต้องทำเพราะเราอยู่กับปัจจุบันแต่ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราจะไม่รู้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันมีความจริงอย่างไรอะไรคือวิธีการที่ดีที่สุดในการทำในสิ่งนั้นเราจะไม่รู้ครับเพราะพลังงานของเราทั้งหมดไหลไปอยู่กับอดีตหรืออนาคตไปหมดเลยนี่แหละครับคือการปลดปล่อยตัวเองสู่อิสรภาพปัญหาชีวิตก็ไม่มีจริงเช่นกันมันจะมีก็ต่อเมื่อท่านยอมให้มันมีนี่คือวิชาปรัชญาหรือจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งที่สุดครับดังนั้นครับมาทำเวิร์กช็อปกันผมให้คุณผู้ฟังลองลิสต์ถึงสิ่งที่ท่านคิดว่ามันเพิ่งเป็นปัญหามันเพิ่งทำให้คุณเครียดมาจะเขียนหรือจะพูดออกมาก็ได้ครับพูดออกมาเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะรับพลังงานนั่นเองแล้วผมจะถามคำถามนี้นะครับตอนนี้คุณผู้ฟังน่าจะคิดถึงปัญหาตัวเองออกได้แล้วนะครับถ้ายังคิดไม่ออกสต็อปแล้วก็คิดได้ครับทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังหลับตาครับตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังนึกถึงสิ่งที่ท่านกำลังคิดว่ามันเป็นปัญหามันทำให้คุณรู้สึกแย่โกรธกลัวหรือวิตกกังวลผมขอให้ความรู้สึกนั้นครับมันพุ่งพล่านในร่างกายของท่านผมขอให้มันแสดงความชัดเจนออกมามากขึ้นเรื่อยๆในระดับ1 2 3ไปจนถึง10ความรู้สึกนั้นภาพนั้นเสียงนั้นชัดเจนขึ้นอีก 200% และขอให้ทุกท่านจงตอบคำถามต่อไปนี้เรื่องราวที่เป็นปัญหาที่คุณกำลังมีอยู่ในตอนนี้ในอีก10 ปีต่อจากนี้คุณคิดว่าคุณจะมีมุมมองต่อปัญหานี้อย่างไรครับลืมตาได้ครับลองตอบคำถามเมื่อกี้ดูครับตัวคุณในอีก10 ปีต่อจากนี้จะยังกังวลกับเรื่องนี้อยู่อีกหรือไม่หรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณคิดแล้วก็ตลกก็ได้เพราะมันคงจะไม่ใช่สิ่งที่จะต้องจดจำอะไรเลยนี่คือคำถามแรกครับคำถามที่2
สิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องราวนี้ประสบการณ์นี้คุณคิดว่ามันกำลังสอนอะไรคุณลองตอบคำถามนี้ดูครับเรื่องราวที่ท่านกำลังเจออยู่กำลังสอนบทเรียนอะไรให้แก่ท่านอยู่และย้ำอีกครั้งครับคนคนเดียวในโลกนี้ที่รู้ความจริงคือตัวท่านเองไม่ใช่ผมไม่ใช่ใครอื่นเลยเรามากันที่เฟสที่3กันครับคุณผู้ฟังจบส่วนที่2ไปหายใจเข้าลึกๆครับเห็นไหมครับพอเป็นเรื่องจิตวิญญาณผมจำเป็นจะต้องค่อยๆแทรกซึมบทเรียนบางอย่างแล้วก็วิธีการบางอย่างให้คุณผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นผ่อนคลายครับขอให้คุณผู้ฟังคลายหัวไหล่ของตัวเองคลายกล้ามเนื้อใบหน้าหายใจเข้าลึกๆครับให้ท้องปล่อยออกมาพอหายใจออกก็ขอให้หายใจออกให้สุดครับแล้วก็เขม่าท้องเพื่อให้ลมหายใจนั้นออกให้หมดแล้วก็หายใจกลับเข้าไปใหม่ทีนี้ครับสภาพร่างกายของท่านในตอนนี้ขอให้ตื่นรู้สภาพร่างกายภายในหรือ inner body ตอนนี้ท่านกำลังรู้สึกอย่างไรบ้างมีเลือดลมอะไรวิ่งวนอยู่ในร่างกายของท่านหรือเปล่าสัมผัสสิ่งเหล่านั้นไว้ครับเพื่อที่ท่านจะได้ผ่อนคลายแล้วก็เรียนรู้บทต่อไปเรามากันที่เฟสที่3ครับ be free อิสรภาพจากทุกสรรพสิ่งท่านจะไม่ตกไปอยู่ในพันธนาการอะไรเลยเมื่อท่านได้เรียนรู้สิ่งนี้ข้อแรกครับสิ่งหนึ่งที่พันธนาการมนุษย์ได้ง่ายเร็วและนานที่สุดคือความกลัวครับ fear อิสรภาพเหนือความหวาดกลัวคุณผู้ฟังน่าจะมีเรื่องที่ตัวเองกำลังกลัวหรือวิตกกังวลอยู่ใช่ไหมครับลองเอามาสักเรื่องหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ชุดคำถามนี้ไปให้แล้วท่านจะรู้เลยว่าความกลัวมันไม่มีตัวตนอยู่จริงข้อที่1ครับท่านกำลังกลัวอะไรในตอนนี้กลัวบินค่าน้ำค่าไฟกลัวเงินหมดกลัวโดนตำหนิกลัวโดนวิพากษ์วิจารณ์กลัวแก่กลัวตกงานกลัวสุขภาพย่ำแย่อะไรก็ตามครับคุณผู้ฟังกำลังกลัวอะไรบ้างครับและคำถามที่2ถ้าคุณผู้ฟังนึกถึงความกลัวของตัวเองได้แล้วเหตุผลอะไรท่านถึงกลัวในสิ่งนั้นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะครับกลัวสุขภาพย่ำแย่เพราะเกรงว่าเมื่อสุขภาพย่ำแย่จะไปทำงานได้ไม่เต็มที่กลัวว่าจะใช้ชีวิตได้ไม่เต็มที่เดินเหินแล้วมันลำบากอาจจะเป็นเหตุผลเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้ครับคำถามที่3ครับแล้วสิ่งที่เรากำลังกลัวนั้นมันอยู่ที่ไหนครับอดีตหรืออนาคตอาจจะเป็นอดีตก็ได้หรือจะเป็นอนาคตก็ได้แต่ปัจจุบันนี้สิ่งที่เรากลัวนั้นมันอยู่ที่ไหนครับไม่มีครับความกลัวอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ครับเพราะปัจจุบันมาแล้วก็ไปตลอดเวลาและความกลัวก็จึงไม่ใช่ความกลัวปัจจุบันนี้ความกลัวที่ท่านกำลังวิตกกังวลเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพเรื่องความสัมพันธ์มันกำลังเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่าหากท่านเคยโดนใครสักคนทรยศแล้วตอนนี้เขากำลังทรยศท่านอยู่หรือไม่เขามาชี้หน้าด่าท่านอยู่หรือไม่มันผ่านไปแล้วใช่ไหมครับและเมื่อมันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีตไม่ได้มีอยู่จริงแล้วครับมีแค่ปัจจุบันเท่านี้เลยครับความกลัวจึงไร้ซึ่งแก่นสารไร้ซึ่งตัวตนหากคุณผู้ฟังฝึกสิ่งนี้ท่านจะเป็นอิสระจากความกลัวไปทั้งชีวิตเลยครับถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราไม่มีความกลัวอย่างนี้เราก็จะไปทำอะไรเสี่ยงให้ตัวเองเกิดอันตรายสิแหมผมชอบคำถามนี้จังเลยคุณผู้ฟังครับเราจำเป็นต้องกลัวไฟฟ้าไหมครับแต่เราก็ใช้ไฟฟ้าทุกวันและเราก็รู้ว่าเราไม่ควรเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟถามว่าเรากลัวไฟฟ้าหรือเปล่าเราเลยไม่เอานิ้วไปแหย่เปล่าครับเราแค่รู้ว่าถ้าเราเอานิ้วไปแหย่เราจะบาดเจ็บเราก็เลยไม่ทำเราแค่รู้ครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ความกลัวสมมติมีกองไฟอยู่กองหนึ่งเราจำเป็นจะต้องกลัวไฟหรือเปล่าเพื่อ
พื่อที่จะไม่วิ่งใส่กองไฟไม่ครับเราแค่รู้ว่าถ้าวิ่งใส่กองไฟแล้วมันจะร้อนมันจะไหม้ก็พอแล้วเราไม่ต้องกลัวเพราะถ้าเรากลัวมันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเอาไฟมาหุงหาอาหารมาช่วยในการดำรงชีวิตความกลัวจึงไม่จำเป็นครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวรถชนครับเราแค่รู้ว่าถ้าเราเดินกลางถนนตอนรถเยอะๆเราจะโดนรถชนและเราจะเจ็บแค่นั้นก็พอแล้วครับลึกซึ้งไหมครับทุกท่านได้เป็นอิสระจากความกลัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยครับแล้วเรามากันที่ข้อนี้ครับเมื่อเราเติบโตจากจิตวิญญาณมากขึ้นเราจะตระหนักรู้ว่าความพยายามที่จะปกป้องตัวเองด้วยการใช้ความกลัวหรือความโกรธนี่แหละครับคือตัวสร้างปัญหาเราโกรธเพราะเรากลัวเราโกรธคนนั้นเพราะเรากลัวว่าเขาจะทำให้เราไม่พอใจอีกเราโกรธสิ่งนี้เพราะเรากลัวว่าเราจะต้องเจอกับสถานการณ์นี้อีกเราโกรธตัวเองเพราะรู้สึกว่าตัวเราจะทำให้เราสูญเสียความเคารพตัวเองมากไปอีกเราโกรธเพราะเรากลัวแล้วการตอบสนองด้วยความกลัวหรือความโกรธเนี่ยแหละครับนั่นแหละครับตัวปัญหาจงปลดปล่อยตัวเองเสียตั้งแต่ตอนนี้เมื่อท่านไม่ปล่อยวางให้เร็วพลังงานชีวิตท่านจะถดถอยลงเรื่อยๆแต่เมื่อท่านปลดปล่อยประตูแห่งใจของท่านจะเปิดและพลังงานก็จะผ่านเข้ามาครับเรามากันที่ตัวที่สองครับ freedom from pain อิสรภาพจากความเจ็บปวดข้อนี้ผมชอบมากข้อที่แล้วคืออิสรภาพจากความกลัวส่วนข้อนี้เรามาพูดถึงความเจ็บปวดกัน life is suffering เคยได้ยินไหมครับบางทีชีวิตเราก็มีความทุกข์บางครั้งก็มีความเจ็บปวดบางครั้งก็มีใครมาทำอะไรให้เราหงุดหงิดเจ็บปวดโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวหรือแม้บางครั้งเราก็ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเสียใจเราจะเป็นอิสระจากสิ่งนี้ได้อย่างไรกันเล่าจิตใจของมนุษย์ครับจะหาทางหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและการหลีกเลี่ยงนั่นเองแหละครับที่ทำให้เราต้องเจอความเจ็บปวดความจริงแล้วมันเป็นแบบนี้ครับผมขอให้คุณผู้ฟังแยกแยะคำว่าความเจ็บปวดกับความทุกข์องค์ตถาคตเปรียบเทียบไว้ดีมากครับในชีวิตของเราบางครั้งจะมีธนูวิ่งเข้ามาปักตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวและเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงยิงธนูใส่เราแต่ถ้าคนคนหนึ่งตัดสินใจที่จะไปหยิบลูกธนูมาอีกดอกหนึ่งแล้วก็ปักตัวเองคนคนนั้นก็คงจะโง่มากและหลายครั้งที่มนุษย์เราทำแบบนั้นธนูดอกแรกเปรียบเสมือนปัญหาหรือวิกฤตบางอย่างที่เข้ามาปักเราบางครั้งเราก็เตรียมตัวไม่ทันแต่ธนูดอกที่สองมีชื่อว่าความทุกข์หากเราเอาธนูดอกที่สองมาปักตัวเองรอบนั่นแหละเราจะทุกข์เลยเมื่อเราไปโทษปัญหาเหล่านั้นเมื่อเราพยายามที่จะบ่นพยายามกดดันตัวเองให้มันเครียดพยายามกล่าวโทษโชคชะตามันก็ไม่ต่างจากการที่เราเอาธนูดอกที่สองมาปักอกตัวเองเลยและแน่นอนว่าความเจ็บปวดมันเลยทำให้เราทุกข์แต่จริงๆแล้วความทุกข์นั้นเราเองต่างหากที่ไปรับมันเข้ามาลึกซึ้งไหมครับเรื่องนี้สุดท้ายแล้วความเจ็บปวดจะเป็นความทุกข์หรือไม่ขึ้นอยู่กับท่านครับและสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์รู้สึกไม่สบายใจหรืออึดอัดมากที่สุดสิ่งนั้นมีชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงลองคิดถึงช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงดูครับเราอาจจะรู้สึกกลัวเราอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจแต่สุดท้ายแล้วชีวิตสรรพสิ่งจะไม่มีการวิวัฒนาการหากไร้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีเกิดและมีดับฤดูกาลมีเปลี่ยนผ่านโลกมีหมุนมีกลางวันก็ต้องมีกลางคืนการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจแต่สุดท้ายเราต้องยอมรับครับเมื่อเราฝืนวิถีของโลกเราจะไม่มีทางชนะและเราจะเจอแต่พยันตรายในชีวิตเราไม่มีทางรู้ว่าผลลัพธ์หลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไรสมมติคุณผู้ฟังครับหากมนุษย์เรากลัวความตายทำไมมนุษย์ถึงกลัวความตายเพราะเราไม่รู้ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเราตายเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายใต้การเปลี่ยนแปลงนั้นแต่ทีนี้สมมติครับหากมนุษย์ทุกคนที่ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์เปรียบเสมือนดักแด้ที่ปลีกตัวเองมาเป็นผีเสื้อหากเป็นแบบนั้นความตายจะยังน่ากลัวอยู่หรือไม่เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ความตายมันสวยงามจังเลยถูกต้องไหมครับเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ครับ
ว่าภายใต้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งความจริงก็คือเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นและก็อย่าได้กลัวครับเพราะทุกอย่างเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นนั่นเองหากการล้มละลายหรือปัญหาครั้งนี้จะทำให้เราได้รับโอกาสใหม่อีก100 เท่าพันเท่าการล้มละลายครั้งนี้จะยังถือเป็นโชคร้ายอยู่หรือไม่ลองตอบดูครับสุดท้ายแล้วครับจงโอบรับความเปลี่ยนแปลงอัมโมฟาติทุกเหตุการณ์ทุกประสบการณ์ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนแล้วมีเหตุผลที่ดีต่อท่านเสมอทุกเรื่องราวมันไม่ได้เกิดขึ้นกับท่านมันเกิดขึ้นเพื่อท่านครับเรามาต่อกันที่เฟสสุดท้ายครับนี่คือหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมใช้ช่วงเงียบเยอะมากเลยแล้วผมอยากให้ทุกท่านคิดเฟสสุดท้าย go along the way ไปให้เหนือกว่าตัวตนและจิตวิญญาณของท่านด้วยสิ่งนี้ท่านจะมีอำนาจเหนือชีวิตและจิตวิญญาณครับ 1. destroy your limiting belief จงเอาชนะความเชื่อของท่านเรามาเริ่มแบบนี้ครับนี่จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากให้ทุกท่านทำสมมติครับเวลานี้คุณผู้ฟังหากไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยในชีวิตไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงินไม่มีข้อจำกัดเรื่องสุขภาพไม่มีข้อจำกัดเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่ประเทศที่ท่านอยู่นิยามความสำเร็จในชีวิตของท่านมันจะเป็นอย่างไรครับหากไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยครับลองตอบตัวเองดูนะครับเสียงในหัวที่มันผุดขึ้นมาคืออะไรแต่ผมจะมีอีกความจริงหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านครับเราไม่ได้มีข้อจำกัดมาตั้งแต่แรกแล้วครับเรามีอิสรภาพในทุกอย่างที่เราอยากจะเป็นแต่ข้อจำกัดทั้งหมดที่มันมีอยู่มันเกิดจาก limiting belief ครับหรือข้อจำกัดความเชื่อของเราเราเชื่อว่าถ้าเกิดมาแบบนี้จะไปได้เท่านี้เราเชื่อว่าถ้าเกิดในประเทศนี้จะสำเร็จได้เท่านี้เราเคยเชื่อว่าถ้ามีการศึกษาเท่านี้ก็คงจะไปได้เท่านี้ความจริงก็คือเราทุกคนล้วนหลอกตัวเองอยู่ครับเราทุกคนล้วนกำลังเล่านิทานบางเรื่องให้ตัวเองฟังอยู่เสมอและนิทานเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนความเชื่อบางอย่างที่เรามีกับตัวเองดังนั้นครับท่านกำลังเชื่อในอะไรข้อจำกัดทั้งหมดไม่ได้มีอยู่จริงครับมันจะมีอยู่ตราบเท่าที่ท่านเชื่อว่ามันมีแต่ถ้าท่านเชื่อว่าตัวเองไปได้ไกลกว่าที่ตัวเองเป็นไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรเผลอๆอดีตอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงในมุมมองของท่านด้วย belief นั้นจะไม่ใช่ limiting แล้วครับจะไม่ใช่ลิมิตความสำเร็จของท่านแล้วครับมันจะพาท่านไปสู่ความสำเร็จนี่คือข้อแรกครับย้ำอีกครั้งนะครับทุกข้อจำกัดในชีวิตเราเนี่ยแหละครับเป็นคนสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองข้อที่ 2 life is no suffering only now ผมจะถอนคำพูดหนึ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ life is suffering หลังจากนี้ life ไม่ใช่ suffering แล้วครับชีวิตไม่ใช่ความทุกข์ชีวิตไม่ใช่ความเจ็บปวดเพราะมันไม่ได้มีอยู่จริงมันมีแค่ปัจจุบันและความทุกข์ความเจ็บปวดอยู่กับปัจจุบันไม่ได้เราจะทุกข์ก็ต่อเมื่อเรายอมรับให้ตัวเองทุกข์แต่ถ้าทุกท่านลองอยู่กับปัจจุบันครับลองทำอีกรอบนึงครับลองดูซิว่าความคิดที่มันจะผุดขึ้นมาต่อจากนี้มีอะไรบ้างและอยู่ดีๆเราก็รู้สึกโล่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมีแค่ปัจจุบันครับเมื่อท่านอยู่กับปัจจุบันเป็นทุกความเจ็บปวดทุกปัญหาทุกอุปสรรคจะหายไปเลยและนี่แหละครับคือการ go beyond yourself ท่านอยู่เหนือตัวเองท่านอยู่เหนือความคิดท่านอยู่เหนือความเชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย the middle way ครับหนังสือเล่มนี้พูดไว้ดีมากหนทางสู่ทางสายกลางทางสายกลางเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกกล่าวไว้ในเกือบทุกวิถีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวถึงพระเยซูท่านก็กล่าวถึงหรือวิถีแห่งเต๋าเต๋อจริงก็กล่าวถึงรวมไปถึงศาสนาและก็คำสอนอีกหลายแห่งก็กล่าวถึงสิ่งนี้แต่ผมจะเปรียบเปรยให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆนะครับความลับของวิธีแห่งทางสายกลางจากเต๋าเต๋อจริงคุณผู้ฟังนึกภาพของหยินและหยางครับ
หยินคือสีดำหยางคือสีขาวแต่ตรงกลางมันจะยังมีเส้นบางเส้นอยู่ซึ่งมันอาจจะเป็นองค์ประกอบระหว่างสองสิ่งที่รวมกันตรงกลางนั้นมันไม่ใช่ทั้งหยินและหยางมันเป็นทางสายกลางลองคิดภาพนาฬิกาลูกตุ้มครับมีลูกตุ้มหย่อนลงมาอยู่ตรงกลางหากเราดึงให้ลูกตุ้มไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งสุดเมื่อเราปล่อยมาลูกตุ้มมันก็จะเหวี่ยงกลับไปอีกทางหนึ่งสุดเช่นกันชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นครับเมื่อใดก็ตามที่เราเอนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปรวยแต่ฟุ่มเฟือยมากเกินไปพอถึงช่วงเวลาที่จนปุ๊บเราจะใช้ชีวิตได้ยากมากเพราะลูกตุ้มมันเหวี่ยงไปอีกทางหนึ่งซึ่งมันเป็นทางที่จนสุดๆเสพสุขแบบผิวเผินมากเกินไปอาจจะเป็นยาเสพติดแอลกอฮอล์หรือเซ็กส์เราก็กำลังลูกตุ้มไปทางใดทางหนึ่งสุดเช่นกันแต่พอสิ่งเหล่านั้นหายไปลูกตุ้มก็จะเหวี่ยงกลับลงมาแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะรู้สึกซึมเศร้ารู้สึกกลัวรู้สึกละอายจนเราจะต้องปล่อยให้เวลาค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆลูกตุ้มถึงจะกลับมาที่เดิมและเราไม่ไปทำอะไรกับลูกตุ้มนั้นอีกนั่นคือทางสายกลางครับพยายามสมดุลชีวิตเข้าไว้ครับการใช้ชีวิตให้ดีคือสมดุลครับความสัมพันธ์หน้าที่การงานสุขภาพการเงินความสงบทางจิตวิญญาณมันต้องสมดุลครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเห็นภาพกว่านี้ผมเคยทำคลิปหนึ่งตำราการพัฒนาตัวเองที่ผมเปรียบเสมือนว่าเราจะต้องเติมน้ำให้เต็มในแก้วแต่ละใบเป็นแบบนั้นเลยครับชีวิตจะพยายามสั่นคลอนให้น้ำในแก้วหกลงมาเสมอท่านจะต้องประคองแก้วไว้ให้ได้แล้วค่อยๆเติมน้ำกลับเข้าไปนี่คือทางสายกลางครับจงสมดุลชีวิตเข้าไว้ครับเมื่อใดที่ยิงเกินไปเติมความถ่อมตัวไปได้หรือเปล่าเมื่อใดที่คิดว่าตัวเองรู้ไปหมดแล้วลองไปเผชิญกับความไม่รู้ไปหาครูสักคนที่พอจะสอนอะไรเราได้บ้างหรือเปล่านี่แหละครับคือการสมดุลไปเรื่อยๆเพราะถ้าเราปล่อยให้ตัวเองคิดว่ารู้ทุกอย่างเลยเรากำลังลูกตุ้มไปทางใดทางหนึ่งครับและทุกสรรพสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงลูกตุ้มมันจะเหวี่ยงกลับมานี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Untethered Soul ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้พวกเราได้จัดเตรียมพรีเมียมคอนเทนต์ไว้ทุกท่านครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองและสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากจะนำเสนอคือ The Golden Path ครับนี่คือกฎทองคำแห่งความสำเร็จในพรีเมียมคอนเทนต์ถ้าทุกท่านเรียนรู้สิ่งนี้ชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมเลยครับเพราะนี่คือพรีเมียมคอนเทนต์ที่ลึกซึ้งและพวกเราทำงานหนักกันมากเพื่อสิ่งนี้หากทุกท่านต้องการเข้าถึงครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างใน www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยใน YouTube แล้วก็เลือก Premium Content ได้เลยครับเพราะสุดท้ายแล้วการจ่ายเงินเพื่อซื้อความรู้มันคือการจ่ายเงินซื้อบางสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติที่มีมูลค่าและไม่มีใครขโมยไปจากท่านได้ท่านไม่ได้แค่จ่ายเงินซื้อคอนเทนต์ท่านซื้อชีวิตใหม่ที่ทรงพลังที่สุขสงบที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมครับและคนที่จะรู้คนที่จะตัดสินใจไม่ใช่ผมแต่เป็นตัวท่านครับสุดท้ายนี้วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ยาวนานคลิปจิตวิญญาณยาวทุกคลิปเลยครับเท่าที่สังเกตในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดี
ร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่ 2 หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkk